สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูยำตะไคร้กุ้งสดมาฝากค่ะเป็นเมนูยำนะคะที่มีกลิ่นของสมุนไพรแล้วก็กุ้งตัวอวบๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างส่วนผสมของเมนูยำตะไคร้กุ้งสดนะคะก็จะมีกุ้งนะคะที่ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมีตะไคร้ซอยค่ะผักชีฝรั่งซอยและผักชีสับค่ะหอมแดงซอยพริกขี้หนูซอยน้ำมะนาวน้ำปลาและน้ำตาลค่ะส่วนผสมครบแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำยำตะไคร้กุ้งสดกันเลยค่ะเรามาเริ่มจากใส่เครื่องปรุงกันก่อนเลยนะคะมะนาวค่ะน้ำปลาน้ำตาลค่ะแล้วเราคนให้เข้ากันก่อนนะคะก็ใส่หอมแดงค่ะพริกขี้หนูซอยตะไคร้เราก็คนให้เข้ากันอีกทีค่ะตามด้วยกุ้งที่เราลวกแล้วนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วเราก็ใส่ผักชีฝรั่งซอยลงไปเลยค่ะตามด้วยผักชีสับหยาบค่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะคะแล้วคนให้เข้ากันนะคะส่วนรสชาตินะคะก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำตะไคร้กุ้งสดนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามได้ทาง foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนสวัสดีค่ะ